เฮ็ดไปซอยไปเดี๋ยววิดีโออัดหลักฐานไปไปเฮ็ดงานมาดินี่ขี่จะรถยังขี่จะรถย่างเดียวบีคาดีๆแล้วลูกมันสินั่นเด้เดี๋ยวไอ้แหลมไปเรื่อยๆแหลมก็จะฟาดสายสลิงโยนให้มันขามนั่นแหละมีแห้งย้อนวะน่ะเออให้แจ็คเซนบัดนี่เอามันลงมาเมียไม่ใช่หรอนึงดูลาดึงให้อ้ายดูเส้นใดนี่มันกล้วยกันจะว่าเส้นใดเป็นเส้นใดคือว่าล่ะใหญ่มันหาแต่อยู่หม่องเก่าแล้วล่ะสายนี่มันสิขาดยับไปทางผู้หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวมันหาแต่อยู่หม่องเก่าเดี๋ยวสายไฟมันขาดยากอีกละขาดเหนียวเฮ็ดอันเดี๋ยวพอแล้วใจขาแรงผู้ละร้อยเอาฟาดให้คามทันได้ละว่าหายตาหลานไส้วันมาจากของสำเงินหมาตายลงน้ำไปดึงจะน้อยก็ได้ให้มันคอยได้ละมันสิขาดบิ๊กออกกันเอา1 2 3ก็กันสิลมดีตายเลยกันมันบ่มาเน็ตบ่มาเพราะกันสิห้องอย่างไรนี่เท่ากันก็ไฟฟ้าบ่มีอะไรเนี่ยไฟฟ้าบ่มีดับก็ไม่ฟ้าบ่มีไฟฟ้ามีเฮ้โอเกี่ยวไอ้ถั่วเลยเนาะตาเกี่ยวน้ำตาลดันนี่ดีถั่วเลยเนาะแต่มันสีอวยมันสีฝาดไปใช่ละตีสายสลิงกันเลยดีว่าพอถือผู้ใดเนี่ยแห้งดีดของมันเนาะถ้าแค่ไหลจะทั้งกระสีเฮาหนึ่งเองเป็นตะยานฮะโอ้ย3 ทุ่มครึ่งยังพักกันนอนอยู่ไปดิ้นกับกำลังอาบน้ำอาบออกมาได้ยินแต่เสียงแล้วว่าแม่นี่หยังขึ้นประสันบ่หูที่ว่าเป็นนี่น้องเอกกับแลนออกมาเห็นแต่สีส้มสีขาวไม่หยังง้อแบบนี้เพื่อนโอ้ยระวังด้านหลังเอ้ยเปาอย่าเบิ้งด้านหลังเอ้ย
แต่บ้านมันคอยเนี่ยได้เป่าแล้วมั้งได้เป่าเอออืมแห้งคักเนาะบางแต่มัดสายสลิงตัวนั้นเกี่ยวใส่กันมัดเข้ากับมันปั่นล่มไปแม่งแองเจโอ้ยเนี่ยล่ะมันเจอพายุก็เลยไปบ่ได้ก็เลยให้เพิ่นเอาลงให้อยู่แล้วหยังผู้ร้ายบ้านเขาบ้านน้ำก่อน